สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกจากเกียวโตไปยังโอซาก้ากันนะคะ และรถไฟขบวนที่เราจะเดินทางไปยังโอซาก้านั้นก็ได้มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวขึ้นรถไฟกันดีกว่าค่ะ โอเค ไปกันเลยค่ะตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะวิวข้างทางคือดีมากๆเลยแล้วก็บวกกับบรรยากาศที่อึมครึมเหมือนฝนจะตกเนาะอีกสักพักก็คิดว่าน่าจะหลับแล้วค่ะเจอกันอีกทีที่โอซาก้านะคะ